ำนี้จะอธิบายสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าในพระสาวกทั้งหลายท่านดำเนินเป็นแบบตายตัวสืบทอดกันมาเป็นลำดับให้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ทราบตามโอกาสอันควรองค์ของพระพุทธเจ้าเองเมื่อเสด็จออกทรงพระนวดรู้สึกว่าดับพระทัยอย่างเต็มที่และออกเวลาสงัดไม่มีใครจะทราบได้เลยว่าพระองค์เสด็จไปเรื่องอะไรตลอดถึงความเป็นความตายไม่มีใครทราบได้ในคืนวันนั้นจะทราบได้ต่อเมื่อนายชนะมาได้กลับมาจากที่ทรงพระนวดและเมื่อเสด็จออกไปทั้งที่พระองค์เป็นกษัตริย์อยู่นั้นก็ต้องเปลี่ยนสภาพทุกอย่างจากความเป็นกษัตริย์กลายเป็นคนธรรมดายิ่งกว่านั้นก็ทำพระองค์ให้เป็นคนขอทานแล้วสมัยนั้นไม่ปรากฏว่าศาสนาพุทธคือพุทธศาสนานี้ไม่มีขึ้นในโลกคนจึงไม่มีใครจะสนใจแค่ต่อบุญต่อกุศลเมื่อได้ประสบพบเห็นองค์พระสิทธัตถราชกุมารออกบวชฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนธรรมดาความสะดวกในการอยู่การไปการมาการขบการฉันการใช้สอยทุกอย่างที่มีความจำเป็นต่อพระองค์ท่านในเวลานั้นรู้สึกจะเป็นความลำบากไม่น้อยเพราะไม่มีใครเขาศรัทธาเหตุที่ไม่มีใครเขาศรัทธาก็เนื่องจากว่าศาสนาไม่มีพระพุทธพระสิทธัตถราชกุมารที่ออกเป็นเสด็จออกทำพระองค์เป็นนักบวชฉะนั้นท่านจะเสด็จอยู่ในที่เช่นไรที่พักที่อาศัยก็ไม่เหมือนอย่างสมัยที่วันนี้และไม่เหมือนสมัยที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และสั่งสอนคนให้รู้ดีรู้ชั่วบาปบุญคุณโทษแล้วการอยู่ก็ต้องเป็นเรื่องคนอนาถาอยู่โดยดีอนาถาทั้งที่อยู่ที่อาศัยอนาถาทั้งวัตถุปัจจัยเครื่องเยียวยาธาตุขันธ์เมื่อเป็นเช่นนั้นความที่พระองค์เคยมีความสุขในทางโลกก็ต้องขาดลงทันทีเหลือแต่ความเป็นคนตนและความทุกข์ความลำบากในการอยู่การไปการมาการขบการฉันแม้จะเป็นเช่นนั้นพระทัยที่มีความมุ่งหวังเพื่อจะบำเพ็ญพระองค์ให้ถึงแดนแห่งความพ้นทุกข์และเป็นศาสดาของโลกนั้นไม่เคยท้อพระทัยภายในของพระองค์เลยใครจะรู้ไม่รู้ใครจะสนใจไม่สนใจในพระองค์ก็ตามหน้าที่ที่จะทรงบำเพ็ญเพื่อพระองค์นั้นไม่เคยทอดทิ้งและท้อถอยทรงบำเพ็ญไปตลอดเวลาตามที่เราได้ทราบแล้วในปริยัติประวัติของพระองค์เมื่อคืนสุดท้ายก็เป็นเหตุให้
จงรู้สึกโทษแห่งการบำเพ็ญทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งเข้าใจว่าถูกต้องและทรงเห็นคุณในอานาปานสติที่เคยทรงบำเพ็ญตั้งแต่คราวยังทรงพระเยาว์อยู่จึงได้น้อมเอาอานาปานสติมากำหนดพิจารณาก็ได้รับความสงบเยือกเย็นขึ้นในคืนวันนั้นเมื่อความสงบเยือกเย็นภายในใจได้ปรากฏขึ้นก็เหตุแห่งธรรมที่ถูกต้องตามพระจริตของพระองค์แล้วความสว่างของพระปัญญาก็แสงขึ้นมาในระยะนั้นเป็นเหตุให้รู้เรื่องทั้งปุถุนิวาสชาติบางก่อนว่าได้เกิดมาอย่างไรไปอย่างไรไม่ได้เสวยชาติเป็นอะไรอะไรบ้างจตุปาทญาณความเกิดความดับเรียกว่าความทุติของสัตว์เคลื่อนจากภพนี้แล้วไปสู่ภพไหนบ้างก็ทราบพอเตือนเป็นปัจฉิมยามเตือนสว่างพระปัญญาก็ค้นดูเรื่องปัจจัยการอันเป็นรากเหง้าแห่งภพแห่งชาติที่มีในตำราว่าอวิชชาปัจจยาตั้งฆ่าเราเป็นต้นเมื่อหนึ่งทรงค้นเข้าไปเป็นลำดับก็สามารถทำลายอวิชชาได้กลายเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาในคืนเดือน6 เพลนั้นระยะที่ทรงบำเพ็ญมาตั้งแต่วันเสด็จออกผนวดทีแรกจนถึงวันตรัสรู้เป็นเวลา6 ปีในระยะนี้เรื่องความสุขทางด้านพระกายนั้นจะไม่มีในพระพุทธเจ้าของเราเลยเพราะเป็นแบบอนาถาลดตำแหน่งจากความเป็นพระเจ้าแผ่นดินถึงขั้นอนาถาแล้วต้องทุกข์แสนสาหัสแต่พระทัยที่มุ่งในอัตธรรมนั้นไม่ได้ทุกข์ร้อนแต่ตายมีความมุ่งต่อการพ้นทุกข์โดยถ่ายเดียวนี่แหละเป็นวิหารธรรมให้พระองค์ทรงได้รับความอยู่สบายเพราะมีเข็มทิศตั้งไว้ในความพ้นทุกข์อันหนึ่งกล้าเมื่อได้ตรัสรู้แล้วก็ได้ทรงพยายามจะแนะนำสั่งสอนประชาชนเท่าที่จะเป็นไปได้เบื้องต้นก็แสดงแก่พระปัญจวัคคีย์ทั้ง5เป็นปรากฏเป็นพาเรียบุคคลขึ้นมาเป็นลำดับต่อจากนั้นพระศาสนาก็กว้างขวางออกไปแต่ปฏิปทาที่พระองค์ทรงดำเนินอย่างไรจึงได้ตรัสรู้และอยู่ในสถานที่เช่นไรจึงเป็นไปเพื่อความสะดวกแก่การบำเพ็ญเพียรนั้นต้องนำมาแสดงแก่บรรดาสาวกทั้งหลายตลอดมาดังนั้นคำว่าลุคโมลเซนาเป็นนั้นอุตสาหปปัญชายปัทยโวยาวสีดังอุตสาโหกรณีซึ่งแปลเนื้อความว่าท่านทั้งหลายในบวชในพระศาสนาแล้วจงหาอยู่ตามร่มไม้ชายเขาและจงทำความพยายามอย่างนี้จนตลอดชีวิตเถิดพระโอวาทเช่นนี้จึงมีตลอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้และบรรดาสาวกทั้งหลายก็ได้ดำเนินไปด้วยความสงบเงียบหาที่เช่นนั้นเป็นที่อยู่ที่อาศัยบำเพ็ญตนอยู่จนกระทั่งได้ตรัสรู้เป็นลำดับมาปรากฏว่ามีสาวกอรหันต์จำนวนไม่น้อยนับตั้งแต่วันพระพุทธเจ้าตรัสรู้จนวันนิพพานเราทั้งหลายก็ไม่สามารถจะนับได้ว่าท่านผู้ถึงความพ้นทุกข์ตามเสด็จพระพุทธเจ้าให้ทันในเวลานั้นมีจำนวนเท่าไหร่บรรดาพระสาวกอรหันต์ทั้งหลายเหล่านี้ดำเนินตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาตกมาสมัยทุกวันนี้ก็มีครูบาอาจารย์ที่ท่านพาดำเนินในสมัยปัจจุบันนี้ก็มีท่านพระอาจารย์เสาท่านอาจารย์มั่นท่านก็ได้ลงรับไปแล้ว
ต่อจากนั้นก็มีครูบาอาจารย์ปฏิบัติถ่ายทอดกันมาเป็นลำดับผู้ที่หวังความพ้นทุกข์ในเพศแห่งนักบวชก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้นแต่ถ้าเพศฆราวาสจะทำอย่างนั้นไม่ได้ธรรมะซึ่งเป็นธรรมอันคงที่ผู้ปฏิบัติตามให้ถูกตามหลักธรรมะนั่นแหละผลที่จะพึงได้รับก็ย่อมเป็นของคงที่อยู่เสมอเหมือนกันไม่ได้รับการผักสมัยไปจากข้อปฏิบัติเราแม้จะไม่ได้เป็นนักบวชเหมือนอย่างท่านก็ตามที่ได้อุตส่าห์บำเพ็ญตามโอกาสอันควรของเราเช่นนี้ก็นับว่าเราไม่ได้เสียทีที่ได้พบพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นของจริงประกาศชี้แนวทางที่ถูกต้องไว้ผู้ปฏิบัติไม่ว่านักบวชไม่ว่าใครว่าต้องตั้งหน้าฝ่าอุปสรรคด้วยกันทุกอย่างเพราะทุกอย่างหรือทุกสิ่งโดยมากที่มีอยู่ในจิตใจต้องเป็นอุปสรรคต่อธรรมโดยตรงผู้ปฏิบัติตามธรรมต้องฝืนอุปสรรคเหล่านี้การลบก็ต้องลบกับข้าศึกไม่มีข้าศึกไม่ทราบจะลบกับข้าศึกการปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าลบข้าศึกภายในก็ต้องมีเป็นทำนองเดียวกันเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นสิ่งที่ปรากฏเป็นความไม่สะดวกกายไม่สบายใจภายในเราว่าเป็นข้าศึกต่อเราโดยถ่ายเดียวเราควรจะมีอุบายวิธีพิจารณาสิ่งที่เป็นอุปสรรคนั้นให้รู้เป็นลำดับไปเรื่องอุปสรรคเหล่านั้นจะค่อยลดหย่อนผ่อนไปเป็นลำดับไม่ใช่จะเป็นอุปสรรคอยู่ตลอดกันถ้าเป็นผู้สนใจใกล้ต่อการพิจารณาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนอยู่แล้วธรรมะกิเลสก็คือเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องอะไรแต่ให้ที่เป็นส่วนรวมว่ากิเลสเท่านั้นเองคือว่าอาจารย์ที่ท่านปรากฏชื่อดีนามทำตัวของท่านเป็นที่ร่วมใจแก่ประชาชนท่านก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกันไม่ใช่อยู่เฉยๆกิเลสตัณหาจะตกไปความสะดวกกายสบายใจสำหรับความบริสุทธิ์จะปรากฏขึ้นมาเองอย่างนั้นศาสนาก็ไม่เป็นของจำเป็นการกระทำทุกอย่างก็ไม่ต้องมีเล่ามีนอนมีแบบมีแผนตำรับตำราที่หลักที่เขียนไว้เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ตามธรรมดาของตนการพยายามอบรมเพื่อตนเองนั้นถึงจะได้มากได้น้อยก็เป็นสมบัติของเราไม่มีใครจะมาแย่งจากเราไปมันขัดข้องอยู่ที่ตรงไหนให้ถือเอาความขัดข้องนั้นเป็นสถานที่ที่จะมาแต่เราจะไปปรุงแต่งแก้ไขความขัดข้องที่เกิดนั้นให้เป็นอย่างอื่นไปนอกจากจะพิจารณาดูเหตุผลให้เห็นชัดตามเรื่องความขัดข้องนั้นแล้วเขาจะดับไปเพราะพิจารณาถูกจุดเช่นเดียวกับโรคที่กำลังกำเริบอยู่แต่เมื่อถูกยาแล้วจะทนกำเริบไปถ้าไม่ถูกกับยาเราจะบ่นมันดังคำหายก็ไม่หายเราจะไปแสดงความดีใจเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นดับไปไม่ว่าความดีความชั่วต้องมีการเกิดและดับไปเช่นเดียวกันความสุขความทุกข์เกิดแล้วต้องดับผู้ที่รู้ว่าสุขว่าทุกข์เกิดมีฤทธิ์สุขเกิดทุกข์ดับไปสุขดับไปนั้นนั่นเป็นสภาพอันนี้สภาพอันนี้เป็นของคงที่ไม่เคยดับไปกับที่ใดกับเรื่องใดทั้งนั้นฉะนั้นเราจงแยกเสมอว่าสภาพใจที่ปรากฏขึ้นสภาพนั้นต้องดับจะดีหรือชั่วสุขหรือทุกข์ความโศกเศร้าหรือรื่นเริง
เป็นสิ่งที่แสงขึ้นมาชั่วระยะการและดับไปแต่ผู้ที่รับทราบในสิ่งเหล่านี้นั้นจะไม่มีวันดับเป็นอันหนึ่งต่างหากเราอย่านำธรรมชาติอันนี้เข้าไปคลุกเคล้ากับสิ่งที่เกิดจากหลักนั้นเราจะกลายเป็นผู้เดือดร้อนขึ้นมาให้แยกกันพิจารณาเสมอทั้งที่ทุกข์ร้อนความรู้นั้นไม่ได้ละบทบาทและยังสามารถจะพิจารณาความทุกข์ความร้อนนั่นได้อย่างสบายและทุกข์จะเกิดขนาดไหนและดับไปก็ตามธรรมชาตินี้จะรับทราบอยู่เสมอว่าทุกข์เกิดขึ้นมากน้อยและดับไปเพราะธรรมชาตินี้เป็นอันหนึ่งต่างหากจากสิ่งเหล่านั้นต้องทำความองอาจกระหายและแยกความรู้ของตนจากสิ่งเหล่านั้นให้เสมออย่าเห็นว่าเป็นอันเดียวกันที่เรากับทุกข์กับเราแยกกันไม่ออกก็เพราะว่าเราเห็นทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของเราเสียทั้งนั้นและเป็นเราเสียเองอะไรกระเพื่อมที่ไหนจริงมากระเทือนถึงเราคอยให้ดีใจเสียใจไปตลอดเวลาตามสิ่งที่มาสัมผัสหรือสิ่งที่ปรากฏขึ้นเราจึงคงตัวอยู่ไม่ได้เพราะสิ่งที่จะทำความกระเพื่อมนั้นมันมีอยู่ทั่วสารพางร่างกายและจิตใจไม่ว่าส่วนรูปธรรมไม่ว่าส่วนนามธรรมมันมีอยู่กับเราทั้งนั้นแต่มันไม่ใช่เรารูปกายทุกส่วนของร่างกายนี้ก็มันก็มีอยู่กับเราความสุขความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในส่วนร่างกายและจิตใจมันก็เกิดขึ้นกับเราแต่มันก็ไม่ใช่เราทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นภายในกายในใจนี้มันเกิดขึ้นกับเราทั้งนั้นทั้งที่เกิดขึ้นกับเราแต่มันก็ไม่ใช่เราหากเป็นแต่เราไปเกี่ยวข้องกับเขาถือมาเป็นเราจึงกลายเป็นเรื่องอย่างนี้ไปเสียคำว่ากลายเป็นเรื่องเหล่านี้คืออะไรก็เรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องวุ่นวายไปตามสิ่งอย่างนี้นั่นเองนี้ใจก็หาเวลาเที่ยงตรงไม่ได้คงที่ไม่ได้เดินอยู่ตลอดเวลาเพราะเราปฏิบัติเรากับสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกต้องต่อกันเรื่องเหล่านี้กับเราจึงคลุกเคล้ากันการปฏิบัติธรรมหรืออบรมจิตใจก็เพื่อจะให้รู้เรื่องสภาพของใจกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องโดยชัดเจนนั่นเองอะไรจะเกิดขึ้นให้รู้จะเกิดไปถึงไหนให้รู้ไม่เลยความรู้สึกของใจที่ทำหน้าที่รับรู้อยู่ทุกๆเวลามีวิธีปฏิบัติต่อปัจจุบันธรรมที่ปรากฏขึ้นกับเราโปรดได้ปฏิบัติอย่างนี้เราจะไปเสียใจดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นดับไปความเกิดขึ้นดับไปไม่มีแต่ส่วนร่างกายและจิตใจและอาการของจิตใจเราเท่านี้สิ่งอื่นก็ยังมีเกิดขึ้นดับไปทั่วทั้งโลกเหตุใดเรานี้ไม่เป็นความทุกข์ร้อนกับเขาแต่ส่วนใดที่เราได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องหรือปักปันเอาไว้แล้วว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับเราก็พร้อมอยู่แล้วที่จะไปเสียใจกับเขาหรือดีใจกับเขานั่นอันนี้ก็เพราะความประสานของใจและความหมายของใจมันยึดไปถึงไหนหมายไปถึงไหนมันก็ต้องเป็นทุกข์ไปถึงนั้นมีความเกี่ยวข้องไปถึงนั้นกระเทือนไปถึงนั้นนั่นก็กระเทือนมาถึงนี้ถ้าเราไม่มีความฉลาดต่อเราแล้วเราก็ต้องรับเคราะห์เราอยู่ตลอดเวลาเพราะเคราะห์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากเราเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายเคราะห์สุขเคราะห์ทุกข์มันเป็นเคราะห์ด้วยกันมันเป็นเรื่องมันเกิดขึ้นจากใจเพราะใจไม่ฉลาดต่อตัวเองปฏิบัติต่อตัวเองไม่ถูกก็ปฏิบัติต่ออารมณ์ที่มาเกี่ยวข้องไม่ถูกมันก็เกิดเรื่องทั้งมันทั้งคืนหาว่านั้นไม่ดีหาว่านี้ไม่ดีไอ้เจ้าผู้หาคือเป็นเดี๋ยวเขาเรียกหมอความเป็นหมอความภาษาทางนี้เขาเรียกหมอความนักความยุ่งนี่ที่กล่าวมาทั้งหมดให้เรียกว่าเรื่องเกิดขึ้นจากเจ้าเรื่องแต่เจ้าเรื่องก็หลงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวก็ยิ่งก่อเรื่องมันไปใหญ่ไม่มีเวลาจบสิ้น
แล้วจะหาความสุขมาจากที่ไหนผู้ที่ท่านอบรมจิตใจเพื่อความสงบก็เพื่ออยากจะรู้สิ่งนั้นสงบมากน้อยก็เห็นความสุขแล้วจะได้เห็นเรื่องของตัวเป็นลำดับไปตามที่เล่าให้ฟังผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ว่ากระแสของใจนี้จะต้องอาศัยซุ่มซ่อนอยู่ตามส่วนเหล่านี้ทั้งหมดการพิจารณาจึงเป็นเหมือนกันกับวิทน้ำออกจากกระแสของใจที่กำลังแสวงหาที่ซุ่มซ่อนให้เปิดเผยขึ้นมาแต่สำคัญที่ตรงไหนก็พิจารณาตรงนั้นสำคัญอะไรก็พิจารณาสิ่งนั้นจิตก็หายสงสัยถอนตัวเข้ามาเป็นลำดับกระแสของจิตก็ตะล่อมตัวเข้ามาเป็นจุดให้เห็นเด็ดชัดเหมือนกันกับเขาไล่ตัดเข้าสู่ที่รวมตัวไหนจะตีออกจากฝูงไปก็รู้เมื่อไล่เข้าสู่จุดรวมแล้วถ้าปล่อยให้เพ่นพ่านอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามสถานที่ต่างๆไม่ทราบตัวไหนไปทางไหนหรือจะสูญหายไปไหนก็มีโอกาสจะทราบได้แม้ขโมยแต่เขาจะมาลักเอาไปสักกี่ตัวก็ไม่รู้เพราะสัตว์ไม่ได้อยู่รวมกันหรือพอไล่เข้ามารวมกันแล้วตัวไหนจะปลีกออกไปที่ไหนก็รู้ใครจะมาตกมาลักก็รู้ทันทีลักษณะของใจที่มีกระแสรวมตัวเข้ามาแล้วกระแสใจจะออกพาดพิงกับสิ่งใดจะแสดงกิริยาออกไปอะไรออกไปจากใจเพราะอำนาจแห่งความสงบที่รวมตัวอยู่แล้วย่อมมีโอกาสจะทราบเรื่องของตัวเองนอกจากจะทราบเรื่องของตัวเองแล้วยังจะทำปัญญาให้มีความละเอียดสามารถรู้ชัดและละเอียดเรื่องของจิตมากกว่านั้นเข้าไปอีกรวมเข้าไปเป็นลำดับจุดรวมของจิตก็ยังไม่คงที่เมื่อยังไม่ถึงธรรมที่คงที่รวมเข้าไปได้เป็นลำดับไล่ตะล่อมเข้าไปละเอียดเข้าไปจนกระทั่งถึงที่เดิมของจิตเมื่อไล่เข้าไปจนถึงจนกรอบจนมุมแล้วมันจะไปไหนเลยแม้แต่สัตว์ก็ยังต้องยอมจำนนกิเลสตัณหามีอยู่กับเราไล่เข้าถึงที่จนมุมแล้วฉะนั้นมันจะไม่ยอมจำนนมันจะไปไหนนี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้เพราะไล่กิเลสตัณหาเข้าไปสู่มุมแล้วก็ไปจนมุมพระพุทธเจ้าที่จุดนี้จุดอวิชชาปัจจยาฆ่ากันก็ฆ่าถึงเมื่อฆ่าแต่ตัวก่อเหตุก่อเขียนเสร็จแล้วมันก็หมดเท่านั้นรู้กันหมดแล้วถึงไม่ว่าภายนอกภายในรู้ทั่วถึงกันทีนี้อะไรจะมาทำความยุ่งยากให้เรานอกจากเรื่องอันนี้เท่านั้นจะทำความยุ่งยากต้นเหตุของเรื่องก็ถูกทำลายฐานที่ตั้งของกิเลสตัณหาอาสวะทุกอย่างก็ถูกทำลายเรียกว่าที่มันถูกทำลายจะหมดแล้วด้วยปัญญาแล้วอะไรจะมาเป็นภัยต่อเรามันไม่มีตามันก็เป็นทางเดินของจิตหูจมูกลิ้นกายก็เป็นทางเดินเข้าออกของจิตทั้งนั้นไม่มีกิเลสตัณหาอันใดอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีกิเลสตัณหาอันใดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนอกจากจะอยู่กับจิตผู้หลงดวงเดียวเท่านั้นเป็นผู้เข้าออกตามความหลงของตนแล้วก็ได้ถูกจำลอกปอกสิ่งที่เป็นข้าศึกเอาหมดไม่มีอะไรเหลือแล้วอะไรจะเป็นกิเลสตัณหาทีขันธ์ก็กลายเป็นขันธ์ล้วนๆไปรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เคยถือว่าเป็นข้าศึกหลอกลวงตนเองมันก็มีธรรมชาติที่ทำให้หลอกลวงอยู่ภายในอันนี้มันเหมือนกับหุ่นอันหนึ่งเท่านั้นที่ถูกอวิชชาจับเชือดไปเชือดมาอยู่นั้นแต่เราก็ตื่นเงาของเราพอตัวธรรมชาตินั่นได้ถูกทำลายไปเสีย
ด้วยอำนาจของปัญญาที่มีความเฉลียวฉลาดเพียงพอแล้วสิ่งอันนี้ก็คงที่อยู่ของใจของเรารูปก็ต้องเป็นรูปอยู่เช่นนั้นเสียงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตลอดสภาวะธรรมทั่วไปทั้งภายนอกภายในก็กลายเป็นปกติธรรมดาของตนไม่ถูกใครไปตำหนิติชมหรือปักปันเกลียดแกล้งยึดหมายเอาไว้และไม่ถูกบังคับกดขี่อะไรทั้งนั้นนั่นแม้ที่สุดเรื่องภายในของเราจะแสดงอะไรขึ้นมาอีกล่ะเมื่อเจ้าเรื่องมันก็หมดไปแล้วมันก็ไม่มีนั่นแหละถึงท่านมาสุขโตอยู่ก็ดีไปก็ดีสบายไปหมดดูว่าสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคหรือเป็นข้าศึกต่อเราเองมันก็ไม่มีไปแล้วอะไรจะสบายเท่าจิตหมดเรื่องของตัวไม่มีแล้วในโลกนี้แม้ธาตุขันธ์จะเป็นความวิกลวิการขึ้นมาเจ็บท้องปวดหัวก็รู้ตามธาตุตามขันธ์ไปเสียมันเป็นทุกข์ธรรมดาของธาตุขันธ์ที่ยังเป็นเรือนของทุกข์อยู่มันเกิดขึ้นมันก็ดับไปของเขามันไม่ดับทุกข์มันเกิดขึ้นมากขันธ์มันทนไม่ไหวมันก็แตกแล้วมันจะไปที่ไหนก็ปล่อยตามสภาพของเขาแต่เวลามาเข้ามาจากที่ไหนมาเป็นธาตุเป็นขันธ์ของเราเข้ามาจากที่ไหนเขาก็จะไปสู่ที่นั่นนั่นจิตถ้ารู้แล้วจะไปหลงอะไรอีกธาตุขันธ์ก็รู้ว่าธาตุขันธ์ยังมีชีวิตอยู่ก็รู้แตกไปแล้วจะไปหลงที่ไหนนะมันต้องรู้อย่างนั้นคำว่ารู้ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ถอดอะไรไปแล้วเวลาแตกลงไปแล้วจะไปถืออะไรกันที่ไหนมันไม่มีที่จะถือเพราะยังมีชีวิตอยู่ก็ธาตุอันนี้แตกไปแล้วจะเป็นธาตุอะไรมันก็เป็นธาตุเดิมของเขาดินน้ำลมไฟธาตุเดิมของเขาความรู้ก็เป็นธรรมชาติที่นี้ไม่ได้หลงกันความสุขอันสมบูรณ์ของใจคำว่าสัพพะดิสาเสสนิพพานก็คือมีความบริสุทธิ์ภายในจิตโดยสมบูรณ์แต่ยังอาศัยธาตุขันธ์อยู่รับรู้เรื่องเวทนาทั้งสามที่เกิดขึ้นในขันธ์อยู่เท่านั้นแต่ไม่ได้ซึมซาบถึงใจอนุปาทิเสสนิพพานก็คือว่าธาตุขันธ์แตกสลายปล่อยลงไปตามเรื่องของเขาจิตที่มีความบริสุทธิ์เด่นดวงแล้วก็ถอนตัวออกไปและไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นที่ไหนมันก็หมดบ่อยความกังวลนิพพานังปรมังทุกขังเราจะหาที่ไหนไม่มีที่หาอยู่ที่ไหนก็เป็นนิพพานอยู่นั่งอยู่ก็เป็นนอนอยู่ก็เป็นอยู่ที่นี่มันก็เป็นนิพพานถ้าใจบริสุทธิ์แล้วตายแล้วจะไปเป็นอะไรไม่งั้นท่านจะเรียกทำคงที่ก็คงที่ไม่เป็นไปตามสภาพของอันใดทั้งนั้นการปฏิบัติทำเพื่อผลประจักษ์ใจก็ต้องปรากฏได้ในผู้สนใจต่อการปฏิบัติเช่นเดียวกับเราแสวงหาทรัพย์สมบัติภายนอกนั่นเองใครมีความขยันหมั่นเพียรและมีความเฉลียวฉลาดต่อการแสวงหาทรัพย์คนนั้นก็ต้องได้ทรัพย์ตามกำลังความฉลาดของตนผู้แสวงหาธรรมะของเหมือนกันเพราะทรัพย์ภายนอกภายในไม่เคยสูญไปจากโลกจากบุคคลมีอยู่เช่นเดียวกันคำว่าธรรมไม่ใช่อยู่ฝากโลกอันนี้ไม่ใช่ฝากคนคนนี้คือไม่ใช่ฝากเราไปมันอยู่กับเราทั้งนั้นสมบัติภายนอกก็อยู่กับเราสมบัติภายในก็อยู่กับเราผู้จะตั้งหน้าแสวงหาด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความฉลาดของตนใครมีความขยันหมั่นเพียรและฉลาดมากน้อยแค่ไหนก็ต้องหาทรัพย์ได้ตามฐานะของตนเรื่องทรัพย์ภายในก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนั้นขอได้มีความภาคภูมิต่อการอบรมตนอย่าให้กิเลสที่เคยฝังรากฐานตั้งบ้านตั้งเรือนอยู่ภายในหัวใจมาแสดงความย่อท้อเป็นสิ่งที่จะกีดขวางทางเดินของเราการเป็นธรรมเนี่ยเขาจะหาว่าเป็นความทุกข์ความร้อนความลำบากลำบนเป็นเหตุให้ขาดจิตขาดการขาดงานขาดรายได้
กลัวอะไรก็เป็นไปต่างๆมีเรื่องของกิเลสจะต้องแฝงขึ้นมาอย่างนี้ก็การแสวงหาทรัพย์ภายนอกของเราเป็นคนแสวงหาเองมันจะขาดไปที่ไหนเรายังมีการแสวงหาอยู่เราก็ต้องเป็นผู้จะได้ทรัพย์มาเป็นสมบัติของตัวอยู่เช่นเดียวกันการแสวงหาธรรมะก็จะสูญเสียไปไหนสมบัติทั้งสองนี่เป็นหน้าที่ของเราจะหาได้ด้วยกันทั้งนั้นมันไม่รู้สึกเพลียภายในจึงขออภัยจากบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายแสดงธรรมเพียงเท่านี้ขอความสุขกายสบายใจจงมีแด่ทุกท่าน